วิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนนี่คืออีกหนึ่งชุดหนังสือครับที่ผมมักจะนำมาปรับใช้ในการบริหารธุรกิจสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือ Entrepreneur Mindset ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอยากประสบความสำเร็จในด้านการงานอย่างไรก็ตาม Entrepreneur Mindset คืออีกสิ่งหนึ่งที่มักจะถูกพูดถึงและในการบริหารองค์กรของผมเองสิ่งนี้ก็จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญครับที่จะกำหนดว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ดังนั้นความรู้ในเอพิโซดนี้ครับ ควรค่าแก่การนำไปปรับใช้ในด้านการทำงานการบริหารธุรกิจหรือแม้แต่ความสำเร็จในชีวิตเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนครับตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระต้องบอกก่อนว่าจริงๆก่อนหน้านี้ทีมงานของ The Library Learn เองก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้เขียนท่านนี้ครับพี่ปิ๊กนะครับมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการบริหารธุรกิจในเรื่องของความสำเร็จในด้านการทำงานต้องยอมรับว่าเป็นเกียรติมากจริงๆที่ทีมงานได้มีโอกาสไปเจอนะครับซึ่งบอกเลยว่าหนังสือทั้ง3เล่มนี้ครับเป็นชุดของวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนให้แนวความคิดได้กระจ่างแจ้งแล้วเหมาะในการบริหารความสำเร็จของคนไทยมากน้องชายคนนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปิ๊กผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนำบทเรียนหนึ่งซึ่งผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามในตอนนี้ผมบริหารองค์กรอยู่นะครับผมพยายามจะวิเคราะห์ดูว่าอะไรบ้างที่จะกำหนดความสำเร็จในด้านการทำงานรายบุคคลนะครับจนวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มามันได้ตกผลึกถึงสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นเรียกว่า Entrepreneur Mindset ครับความคิดแบบผู้ประกอบการ คุณผู้ฟังไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้กำหนดความสำเร็จในชีวิตการทำงานอย่างไม่น่าเชื่อในตอนที่ผมพยายามประเมินพนักงานนะครับซึ่งคิดรวมกับกรรมการผู้จัดการคนที่มี Entrepreneur Mindset หรือแนวคิดแบบผู้ประกอบการเขาจะสามารถเติบโตได้ไกลและไวมากครับตรงนี้ผมจะขยายความก่อนครับว่า Entrepreneur Mindset คืออะไรและผมเชื่อว่าสิ่งนี้เราแทบจะไม่เคยได้เรียนรู้ตอนเด็กๆเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงคำว่าผู้ประกอบการครับ คำว่าผู้ประกอบการอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของงานหรือเป็นเจ้าของผลงานอะไรบางอย่างคนที่มีแนวความคิดแบบนี้ครับเขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้ผลงานหรือธุรกิจของเขาเกิดผลลัพธ์หรือเกิดประสิทธิภาพครับคนที่มีแนวความคิดของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือแม้แต่ผู้บริหารเขาจะสามารถมองเห็นภาพกว้าง เขาจะไม่ทำงานเพียงเพราะผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวแต่เขาจะมองถึงการเติบโตมองถึงความก้าวหน้าหรือแม้แต่คุณค่าของผลงานเขาที่ส่งต่อให้กับผู้อื่นสิ่งนี้ผมกล้าบอกเลยว่าหากเราถูกปลูกฝัง Entrepreneur Mindset กันตั้งแต่เด็กๆนะครับหากคนคนนั้นเติบโตขึ้นมาเขาจะกลายเป็นขุมพลังเป็นอิทธิพลคนที่สำคัญมากของประเทศก็ว่าได้ตรงนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังไล่เรียงไปทีละข้อเลยว่าหากต้องการสร้าง Entrepreneur Mindset ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานหรือความสำเร็จส่วนตนต้องรู้อะไรบ้างผมจะเริ่มที่ข้อที่1ครับทุกความสำเร็จต้องกล้าเผชิญความเสี่ยงนี่คือหนึ่งในตัวแปรสำคัญของการสร้าง Entrepreneur Mindset นะครับคำว่าความเสี่ยงในที่นี้ไม่ใช่การพนันนะครับไม่ใช่การหลับหูหลับตาเสี่ยงแต่คุณผู้ฟังลองคิดถึงคนที่เขาอยู่ในจุดประสบความสำเร็จคำว่าความสำเร็จในที่นี้คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนรวยหรือเป็นคนที่สร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมก็ได้คนเหล่านี้ครับเขาจะต้องแบกรับความเสี่ยงมาก่อนรวมถึงตอนนี้เขาก็อาจจะยังแบกรับอยู่ยิ่งคุณรับความเสี่ยงเยอะยิ่งคุณรับผิดชอบงานที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากรับผิดชอบมากเท่าไหร่นั่นแหละครับแนวโน้มความสำเร็จมันจะสูงขึ้นมันเป็นสิ่งที่มันต้องแลกครับความสำเร็จในชีวิตมีภาษีที่มันจะต้องจ่ายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความเสี่ยงที่คุณจะต้องเผชิญหน้ามันจะเป็นเหตุผลแบบนี้ครับทำไมความสำเร็จต้องใช้ความกล้าหาญความกล้าหาญคือการกล้าคิดกล้าไปออกมือทำกล้าตัดสินใจถึงแม้คุณจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือบางทีคุณอาจจะถูกดูถูกก็ได้ยิ่งความฝันคุณใหญ่เชื่อเถอะครับบางทีคำวิพากษ์วิจารณ์มันก็มาในแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแต่นั่นแหละครับมันคือหนึ่งในความเสี่ยงที่คุณกล้าที่จะแบกรับความสำเร็จมันเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ครับผมจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมอย่างหนึ่งให้ฟังก็คือผมจะเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ใช้ชีวิตเน้นความมั่นคงเป็นหลักใช้คำแบบนี้แล้วกัน
ผมจะไม่ค่อยเสี่ยงเพราะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเสี่ยงในที่นี้มันจะทำให้ความสำเร็จมันเพิ่มขึ้นด้วยหรือไม่ซึ่งผมไม่รู้เลยแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่ผมเริ่มกล้าเสี่ยงเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลที่ผมกล้าเป็นเพราะอะไรผมเริ่มเสี่ยงออกจากงานเดิมๆก่อตั้งธุรกิจใหม่ซึ่งไม่มีอะไรพร้อมเลยนะครับคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับว่าถ้าเราต้องการออกจากความมั่นคงของเราแล้วไปทำสิ่งที่มันท้าทายเราจะต้องมีอย่างน้อยเขาเรียกว่าอะไรเงินสำรองฉุกเฉินระดับหนึ่งหรือจะต้องมีความมั่นคงระดับหนึ่งแต่ผมไม่พร้อมเลยครับผมเริ่มทำ The Library Learn เนี่ยแหละครับโดยที่ไม่ได้พร้อมอะไรเลยแล้วก่อนที่ The Library Learn จะประสบความสำเร็จนะครับจริงๆผมพลาดมาเยอะมากนะครับผมเคยอยากทำธุรกิจหนึ่งผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับผมเอาเงินไปลงทุนโดยที่ไม่มีตัวแปรที่มันสำคัญเลยสุดท้ายนะครับทุกวันนี้ของที่ลงทุนก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่เลย แต่นั่นคือช่วงเวลาที่ผมเริ่มกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเสี่ยงเหตุผลจริงๆที่ทำให้ผมรู้ว่าผมจะต้องออกจากความมั่นคงเดิมๆไปสู่ยอดเขาใหม่ตัวแปรนั้นคือความรู้ครับความรู้ความรู้ในที่นี้อาจจะมาจากหนังสืออาจจะมาจากแนวความคิดของคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนพอผมได้รับความรู้แบบนี้เยอะเข้าก็เริ่มมองเห็นโอกาสมากขึ้นพอมันมองเห็นโอกาสมากขึ้น ตัวผมก็จะกล้าออกจากกรอบชีวิตเดิมๆมากขึ้นนี่คือเรื่องราวที่มันหล่อหลอมตัวตนของผมและมันทำให้ผมกล้าคิดกล้าทำนั่นเองผมไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยครับผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยซ้ำแต่ผมโชคดีครับผมสามารถเข้าถึงความรู้ได้ผมอ่านหนังสือออกผมสามารถมีเงินระดับหนึ่งที่เอาไปซื้อหนังสือได้และนั่นแหละครับคือตัวแปรที่ทำให้ผมมีความกล้าหาญที่จะรับมือกับความเสี่ยงและมันเป็นเรื่องจริงครับ ความเสี่ยงกับความสำเร็จบางทีต้องไปคู่กันเซนมาร์เก็ตบริการสั่งของจากญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนสั่งจากไทยเลยครับทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บทั้งการสั่งสินค้าชำระเงินติดตามพัสดุเลือกวิธีส่งได้เองไม่ต้องรอรอบพรีเก็บสินค้าในโกดังฟรี60วันการันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า 1.5 ล้านรายทั่วโลกครับเซนมาร์เก็ต พิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผมรับแต้มสะสม800เยนจากเดิม500เยนเมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับเพราะผมเองก็ใช้ด้วยต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่2ครับเข้าใจการมีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องคำว่าวิสัยทัศน์ในที่นี้นะครับก็คือการมีภาพในใจว่าหากคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างภาพสุดท้ายหรือผลลัพธ์สุดท้ายที่มันจะเกิดขึ้นควรจะเป็นแบบไหน มันจะเป็นเหตุผลแบบนี้ครับว่าทำไมคุณจะต้องมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่คุณผู้ฟังจะเป็นได้คนคนนั้นเขาพูดจาอย่างไรปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นแบบไหนแต่งตัวอย่างไรอันนี้เป็นคำถามคลาสสิกที่ผมจะให้ทุกๆท่านนะครับได้พยายามคิดว่าตัวตนของคุณควรจะเป็นแบบไหนเพราะนั่นแหละครับคือวิสัยทัศน์ที่คุณกำลังจะเป็นในเรื่องการทำงานก็แทบไม่ต่างกันหากคนคนหนึ่งทำงานไปวันๆรอรับผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวกับอีกคนคนหนึ่ง รอรับผลประโยชน์ด้วยแต่ก็รู้ว่างานที่เขาทำเขาจะก้าวหน้าอย่างไรงานที่เขาทำเขาจะเพิ่มศักยภาพอย่างไรบ้างเพื่อให้หัวหน้าพอใจหรือลูกค้าได้รับผลประโยชน์มากขึ้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่2ก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าอันนี้แทบจะเป็นสูตรตายตัวเลยการมีวิสัยทัศน์อาจจะไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จแต่การไม่มีวิสัยทัศน์จะทำให้คุณล้มเหลวในชีวิตแน่ๆครับเพราะคุณไม่มีภาพสุดท้ายที่คุณจะเดินไปนั่นเอง ผมชอบส่วนที่ผู้เขียนท่านนี้ครับพี่ปิ๊กเขาได้เขียนเอาไว้ก็คือวิสัยทัศน์คือมุมมองระยะยาวต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ต้องเป็นเรื่องความสำเร็จหรือความร่ำรวยอย่างเดียวก็ได้แม้แต่รูปแบบการใช้ชีวิตก็ตั้งเป็นวิสัยทัศน์ได้ครับดังนั้นวิสัยทัศน์ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของธุรกิจหรือการทำงานเท่านั้นชีวิตส่วนตัวก็ได้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองกำหนดวิสัยทัศน์ดูครับผมจะเอา3ข้อมาให้ข้อที่1ทุกวันนี้คุณทำงานนี้ไปเพื่ออะไร เพราะคนที่ฟังช่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงานครับ ฉะนั้นงานที่คุณทำอยู่คุณทำไปทำไม ลองตอบดูก่อนก็ได้ครับ คุณจะทำเพื่อเงินก็ได้ หรือคุณจะทำเพื่อเอาไปสร้างความมั่นคงในตัวตนในอนาคตก็ได้ครับ ข้อที่2ใครได้ประโยชน์จากงานที่คุณทำบ้าง บางทีเราอาจจะแทบไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยนะครับเวลาเราทำงานมากๆเข้าเราอาจจะหมกมุ่นอยู่กับงานไปอย่างเดียวจนลืมไปว่าจริงๆงานของเรามันก็มีคุณค่าในแบบของมันแม้แต่แม่บ้านสนามบินของประเทศญี่ปุ่นเขาก็ยังกล้าบอกเลยว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่การทำความสะอาดสนามบินแต่มันเป็นการสร้างภาพลักษณ์เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศญี่ปุ่น
และมันเป็นแบบนั้นจริงๆเพียงแค่กรอบความคิดนี่แหละครับก็ทำให้งานของเขาดูมีคุณค่าขึ้นมาเลยถึงแม้จะเป็นงานเดิมก็ตามลองตอบดูครับใครได้รับคุณค่าจากงานของคุณบ้างข้อที่3งานของคุณหรือธุรกิจของคุณจะเป็นอย่างไรในอีก2-3 ปีข้างหน้ามันจะใหญ่หรือจะเล็กจากวันนี้ขนาดไหนครับลองคิดภาพในใจของคุณก็ได้ครับแล้วก็ลองเขียนออกมาบางทีมันอาจจะคลุมเครือมันอาจจะไม่ชัดเจนหรือบางท่านก็อาจจะเห็นภาพชัดเจนเลยยิ่งชัดเจนยิ่งดีครับและผมอยากจะแนะนำว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่จริงมันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เพราะหากมันเป็นจริงก็ยินดีด้วยครับแต่ถ้ามันไม่เป็นจริงเชื่อเลยครับเมื่อคุณมีเป้าหมายคุณจะเติบโตขึ้นได้เร็วคุณอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งก็ได้มันทำให้คุณเติบโตกว่าการไม่มีวิสัยทัศน์อะไรเลยแน่นอนตรงนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวในการบริหารงานของผมให้คุณผู้ฟังลองเห็นภาพนะครับในทุกๆครั้งใน1 สัปดาห์อย่างน้อยจะต้องมีครั้งหนึ่งที่ผมเอาวิสัยทัศน์ขององค์กรนี่แหละไปสื่อสารในที่ประชุมไปสื่อสารให้พนักงานบางครั้งวิสัยทัศน์อาจจะเป็นเป้าหมายระยะ2 ปี3 ปีหรือบางทีอาจจะเป็นเป้าหมายที่เป็น Infinity Game อะครับไม่ได้กำหนดว่าจะต้องกี่ปีแต่ที่รู้ๆมันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้เป็นวิสัยทัศน์ครับแล้วผมต้องเอาไปสื่อสารบ่อยมากเพราะคนทำงานนะครับต้องยอมรับว่าคนที่จะเข้าใจวิสัยทัศน์ได้ดีที่สุดก็คือผู้นำจึงต้องเอาวิสัยทัศน์นั่นแหละไปสื่อสารให้เขาฟังบ่อยๆแล้วพอเขาเข้าใจว่างานที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพียงแค่ผลประโยชน์นะองค์กรไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของงานนั้นมากขึ้นเขาจะให้ใจกับผลงานของเขามากขึ้นซึ่งมันเป็นวิธีที่ทรงพลังมากครับคุณผู้ฟังมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้นำจะต้องมีทักษะในการสื่อสารมีทักษะในการพูดโดยเฉพาะการพูดในที่สาธารณะตัวผมเป็น introvert ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากในการพูดต่อหน้าคนเยอะๆแต่ผมต้องฝึกครับเพราะมันสำคัญมากจริงๆการมีวิสัยทัศน์ว่าสำคัญแล้วการที่จะเอาวิสัยทัศน์นั้นไปสื่อสารให้คนที่อยู่รอบข้างคุณเข้าใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญโดยเฉพาะถ้าคุณต้องการเป็นผู้นำคนครับต่อไปข้อที่3ครับข้อนี้จะเกี่ยวโยงกับทุกความสำเร็จในชีวิตของเราเลยไม่มีใครสำเร็จโดยไม่ล้มเหลวครับไม่มีครับถ้าคุณสำเร็จโดยที่ไม่เคยล้มเหลวความสำเร็จนั้นแหละครับอาจจะกลายเป็นความล้มเหลวในอนาคตข้อนี้เป็นอีกปรัชญาชีวิตของผมส่วนหนึ่งเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าผมจะเคยประสบความสำเร็จกับเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่ถ้าเทียบกับความล้มเหลวนะครับอัตราส่วนความล้มเหลวมันจะเพิ่มสูงมากในขณะที่ความสำเร็จอาจจะมีแค่1ด้วยซ้ำมันเจ็บปวดครับความล้มเหลวเป็นอะไรที่ต้องยอมรับว่าบางครั้งเขาก็มาในรูปแบบที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะไม่ออกไปเจอกับความเสี่ยงหรือไปเผชิญกับสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยเพราะถ้าคุณไม่เคยเจอความล้มเหลวเลยความสำเร็จจะไม่มีทางเกิดขึ้นในหนังสือเล่มนี้นะครับท่านผู้เขียนเขาบอกเอาไว้ว่าทุกๆคนที่คุณเห็นบนโลกนี้หากคุณลองดูชีวประวัติของเขาดูดีๆครั้งหนึ่งเขาจะต้องเป็นใครสักคนหนึ่งเป็นคนโนเนมที่ประสบกับความล้มเหลวและมันหลายครั้งมากจนท้ายที่สุดเมื่อเขาเก็บความล้มเหลวเยอะมากขึ้นเขาเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นได้ความสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวก็อาจจะกลบเกลื่อนความล้มเหลวทั้งหมดได้เลยเพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่าความรู้กับประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นครับในชีวิตจริงจะเป็นแบบนั้นครับไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำงานทำธุรกิจความล้มเหลวจะเป็นบันไดต่อยอดให้คุณก็ต่อเมื่อคุณเรียนรู้จากพวกเขาผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้ฟังตอนนั้นผมยังอยู่ในช่วงอายุ20ต้นๆนะครับผมกู้เงินไปลงทุนแล้วผมกล้าบอกเลยว่าไอการลงทุนนั้นผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยผมแค่คิดว่าผลตอบแทนมันดีผมก็เลยกู้เงินมาแล้วก็เอาไปลงทุนใช่ครับขาดทุนเกือบ100%ครับขาดทุนแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดด้วยแต่ทุกท่านครับหากตอนนี้มองย้อนกลับไปจริงอยู่ครับที่ตอนนั้นผมตัดสินใจได้โง่เขลามากใช้คำนี้ก็ยังได้ครับแต่มันทำให้ผมได้รับรู้ว่าการทำอะไรการลงทุนลงแรงอะไรสักอย่างโดยที่ไม่มีความรู้มันจะทำให้เราจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวเป็นบทเรียนราคาแพงในท้ายที่สุดทำให้ผมได้รู้ว่าหากผมไม่มีความรู้ต่อให้ผมจะมีต้นทุนมีเงินที่เยอะขนาดไหนหรือมีคอนเนคชั่นที่เยอะขนาดไหนแต่ถ้าผมไม่ได้พัฒนาความรู้ในตัวเองเลยสุดท้ายความล้มเหลวมันก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายอยู่ดีนั่นเป็นความล้มเหลวที่ให้บทเรียนชีวิตกับผมมาเยอะมากนะครับหากทุกท่านอยากฟังก็จริงๆผมเคยพูดไว้ในช่อง Secret Diary แต่นี่คือบทเรียนที่สำคัญครับหากไม่เคยล้มเหลวความสำเร็จจะไม่เข้ามาหากต้องการสำเร็จอย่ากลัวความล้มเหลวเมื่อเจอความล้มเหลว
เรียนรู้ครับเพราะตราบใดที่คุณไม่ได้ผิดพลาดหรือล้มเหลวเรื่องเดิมๆซ้ำๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลแต่อย่างใดเรียนรู้ครับเท่านั้นเลยข้อที่สี่ครับข้อนี้จะสำคัญมากโดยเฉพาะในศตวรรษที่21ปรับตัวครับ adaptability ความสามารถในการปรับตัวคุณผู้ฟังน่าจะยังจำสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดบ่อยๆในการนำเสนอไอเดียก็คือพยายามอย่ายึดติดกับทั้งความรู้อย่ายึดติดกับตำราอย่ายึดติดกับไอเดียอะไรก็ตามเพราะมันบ่อยครั้งครับที่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเคยอ่านมามันจะเอาไปใช้ไม่ได้ลองคิดถึงช่วงที่เรากำลังเรียนใช้ลูกคิดอยู่สิครับตอนนั้นเราเรียนเป็นบ้าเป็นหลังเลยแต่พอเวลาผ่านไปลูกคิดไม่มีประโยชน์หากใครเรียนลูกคิดตอนนี้ก็ไม่ต่างจากการเล่นของเล่นเลยก็ว่าได้ฉะนั้นครับทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาการปรับตัวจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเมื่อใดก็ตามที่ทั้งตัวผมและผู้คนรอบข้างเชื่อว่าสิ่งที่เขารู้มันเป็นสูตรตายตัวนั่นแหละครับปัญหายิ่งในวันที่ผมกำลังพูดคลิปนี้อยู่นะครับคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มรู้แล้วว่า AI มันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเลยจริงๆเรื่องของ AI ที่เข้ามาองค์กรของผมก็ปรับตัวนะครับแต่ผมไม่ได้ปรับตัวถึงขนาดที่ว่าทุกคนจะต้องใช้เป็นทุกคนจะต้องไปเข้าคอร์สเรียนรู้เลยไม่ครับเพียงแค่ค่อยๆปรับอะไรที่รู้สึกว่าเอามาใช้แล้วงานมันง่ายขึ้นก็ลองมานั่งเรียนรู้ด้วยกันล่าสุดก็เพิ่งเอา AI เขาเรียกว่า transcriptor ครับมาคอยแปลบทความจากคลิปวิดีโอที่ผมพูดซึ่งถ้าใช้คนทำอาจจะใช้เวลาเป็นวันแต่พอเป็น AI ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับพอ AI เข้ามาเราก็ได้เรียนรู้พอเรารู้แล้วว่าพอเราใช้ AI ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันสะดวกมากขึ้นคนก็เริ่มปรับตัวครับฉะนั้นผู้นำต้องปรับก่อนตัวคุณผู้ฟังก็จะต้องปรับก่อนเช่นกันไม่ว่าจะเป็นงานเป็นธุรกิจการปรับตัวสำคัญมากอย่าได้ยึดติดกับตำราหรืออย่าได้ยึดติดกับแผนการเดิมๆทุกอย่างมันจะหมุนเปลี่ยนวนไปอยู่เสมอหรือในชีวิตครับอันนี้ในบริบทชีวิตส่วนตัวออกไปนอกคอมฟอร์ z โซนครับ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการปรับตัวโดยเฉพาะตัวผมเองล่าสุดผมไปประเทศญี่ปุ่นมา15วันนะครับจุดประสงค์ก็เพื่อจะไปดูว่ามีอะไรที่เราประเทศเราพอจะลอกเลียนแบบระบบอินฟราสตรักเจอร์ของเขาได้บ้างต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาที่ผมไปประเทศญี่ปุ่น15วันนะครับผมรู้สึกทึ่งในความมีระเบียบของประเทศเขาเขาสามารถบริหารจัดการประชาชนสามารถเดินบนทางเท้าได้โดยไม่ต้องโดนหมากัดมีทางเท้าให้เดินให้วิ่งอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับคือจุดประสงค์ที่ผมไปหากประเทศไทยจะต้องพัฒนาผมจะมองว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างที่ดีในการพัฒนาระบบสาธารณสุขหรืออินฟราสตรักเจอร์ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งประเทศไทยจะต้องเป็นแบบนั้นครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองก็ได้รับมาเป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็คือผมไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น15วันใช่ไหมครับผมต้องปรับตัวหลายอย่างมากเพราะอยู่ครึ่งเดือนเลยนะครับปรับตัวเรื่องของการใช้ชีวิตบางทีประเทศไทยเราสามารถอยากกินอะไรก็ออกไปซื้อเพราะอากาศไม่ได้หนาวแต่อย่างประเทศญี่ปุ่นคือตอนนั้นผมไปหน้าหนาวนะครับเพียงแค่ผมจะต้องออกไปร้านสะดวกซื้อผมก็ยังต้องเปลี่ยนเสื้อกันหนาวเปลี่ยนอะไรเวลาจะออกไปวิ่งผมอยู่ประเทศไทยผมอาจจะใส่กางเกงขาสั้นวิ่งได้แต่ไปประเทศนั้นผมต้องใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกมันเริ่มมีการปรับตัวประชาชนเขาปกติเวลาข้ามถนนทำกันอย่างไรผมก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเรียนแบบเขาใช้คำศัพท์อย่างไรในการพูดคุยหรือร้องขอให้อีกฝ่ายทำอะไรการใช้ระบบคมนาคมบ้านเขาเป็นอย่างไรหากประเทศเราเป็นอีกแบบหนึ่งบ้านเขาก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งทุกท่านเชื่อหรือเปล่าว่าช่วงเวลาที่ผมออกไปนอกประเทศเลยมันเหนื่อยครับมันท้าทายมากด้วยแต่ผมได้สิ่งที่เรียกว่าการปรับตัวมาเพราะผมต้องปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยเลยผมรู้สึกว่า mentality หรือกรอบความคิดจิตวิญญาณของผมมันเติบโตมากขึ้นเพราะมันคือการออกจากคอมฟอร์ z โซนนั่นเองนี่คือส่วนของความสำเร็จส่วนตัวรวมไปถึงการทำงานของทุกท่านด้วยครับทั้ง4ข้อนี้จะทำให้ entrepreneur mindset เพิ่มขึ้นสูงครับและเชื่อเถอะครับมันจะมีอิทธิพลต่อทุกความสำเร็จในชีวิตอย่างข้อแรกทุกความสำเร็จคุณต้องเผชิญความเสี่ยงข้อที่2การมีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องข้อที่3หากไม่กล้าล้มเหลวก็ไม่ต่างจากการที่คุณไม่กล้าประสบความสำเร็จด้วยและข้อที่4ปรับตัวครับออกไปเจอสิ่งใหม่ๆออกไปเจอสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยบางทีการออกไปเดินทางการออกไปพบปะกับคนใหม่ๆการออกไปเรียนการอ่านหนังสือเล่มที่คุณไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้อ่านมันก็เป็นการที่ทำให้ความคิดของคุณได้เกิดการปรับตัวอันนี้คือส่วนที่1ครับส่วนที่2เราจะพูดถึงเรื่องของการทำงานเลยข้อที่1ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือทำธุรกิจขอให้ความหลงไหลนำเงินครับไม่ใช่ว่าเงินไม่สำคัญนะครับแต่ถ้าทุกอย่างที่คุณทำเป็นตัวเลขหรือผลประโยชน์หมดเลยคุณจะหมดไฟครับ
คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำไม่ต่างจากการเป็นหนูถีบจักรเลยถึงแม้คุณจะเป็นเจ้าของสิ่งนั้นแบบ100%ก็ตามมันจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญว่าทำไมผมมักจะพูดถึงเรื่องของการหาปณิธานในการมีชีวิตในการทำงานหรือบางท่านอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าอิคิไกก็ได้ผมจะแนะนำแบบนี้ครับหากคุณรู้ว่าอิคิไกของคุณคืออะไรลองเอาสิ่งนั้นมาเป็นงานที่คุณจะทำไปทั้งชีวิตก็ได้อิคิไกประกอบไปด้วยวงกลม4วงวงกลมวงที่1สิ่งที่คุณทำได้ดีอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคนอื่นมองว่าเนี่ยคุณเก่งกว่าคนอื่นคุณเก่งกว่าคนทั่วไป2สิ่งที่คุณทำแล้วได้ผลตอบแทนได้ผลประโยชน์กลับมาได้เงินนั่นเองครับอย่างที่3สิ่งที่คุณทำแล้วโลกต้องการกับ4สิ่งที่คุณทำแล้วคุณหลงไหลนี่คือ4วงของอิคิไกครับแล้วผมกล้าบอกเลยว่าใครก็ตามที่เจออิคิไกในชีวิตของตัวเองนะครับท่านคือคนที่โชคดีมากเพราะมันทำให้ท่านรู้ว่าทุกๆเช้าจะตื่นมาทำอะไรแต่หากคนที่ยังไม่พบอิคิไกก็นั่นแหละครับก็คือเหตุผลที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่มีชีวิตเพื่อค้นหาอิคิไกของตัวเองนั่นเองสิ่งที่คุณทำได้ดีสิ่งที่คุณหลงไหลสิ่งที่คุณทำและโลกต้องการและสิ่งที่คุณทำและได้ผลตอบแทนครับข้อที่2ความสำเร็จจะเกิดจากการให้ก่อนไม่ใช่การรับความสำเร็จจากการให้จะทำให้ความสำเร็จนั้นมันยั่งยืนด้วยครับหากคุณผู้ฟังลองดูคนที่เขาประสบความสำเร็จเป็นแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของท่านได้เขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่มันส่ง Impact หรือส่งแรงกระเพื่อมต่อสังคมก่อนแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์อื่นๆความสำเร็จชื่อเสียงหรือผลประกอบการมันจะตามมาในภายหลังครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงให้หาก่อนว่างานที่คุณทำใครได้รับผลประโยชน์บ้างงานที่คุณทำมีคุณค่าต่อสังคมหรือโลกใบนี้อย่างไรเพราะถ้าคุณรู้สิ่งนี้คุณจะไม่ทำงานไปวันๆคุณจะทำงานด้วยวิสัยทัศน์คุณจะพยายามดึงศักยภาพของตัวเองออกมาและเมื่อนั้นแหละครับเดี๋ยวผลตอบแทนที่คุณเหมือนจะคาดหวังแต่ไม่ได้คาดหวังจะตามมาเองนี่คือข้อที่2ข้อที่3ครับร่วมมือกับผู้อื่นให้เป็นครับความเป็นผู้นำนั่นเองไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ครับหากคุณร่วมมือกับคนอื่นไม่เป็นจากความสำเร็จที่มันควรจะอยู่ระดับนี้มันจะถูกลดมาเหลือระดับนี้เลยถ้าคุณร่วมมือกับคนอื่นไม่ได้ทุกท่านเชื่อหรือเปล่าว่าตัวผมเป็น introvert คนหนึ่งตั้งแต่ตอนเด็กๆผมไม่เคยเชื่อมั่นเลยว่าชีวิตนี้จะต้องร่วมมือกับคนอื่นเวลาผมจะทำอะไรให้สำเร็จนะครับผมมักจะเป็น lone wolf หรือลุยเดี่ยวแต่พอเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งเริ่มรู้แล้วว่าถ้ายังเป็นมนุษย์แบบ lone wolf หรือชอบลุยเดี่ยวอยู่อย่างนี้ความสำเร็จมันจะไปได้ช้าแทนที่ตัวผมจะได้ฝึกความเป็นผู้นำกลับต้องทำเองทุกอย่างและทุกอย่างมันก็จะช้าไปหมดเลยครับและทุกท่านครับหากพูดถึงเรื่องของความเป็นผู้นำถ้าผมย้อนกลับไปในตอนเด็กได้นี่จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะฝึกตัวเองในตอนนั้นครับความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำคืออะไรความเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่การที่คนคนหนึ่งไปยืนสั่งไปยืนชี้ไปยืนบังคับไปยืนบงการไม่ใช่เลยครับแต่การเป็นผู้นำที่ดีคือคนที่สร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนต่างเชื่อใจซึ่งกันและกันพอคนเชื่อใจกันความร่วมมือมันก็จะเกิดหากผู้นำมีวิสัยทัศน์มีความเห็นอกเห็นใจมีความเข้าใจมนุษย์ไม่กดขี่คนถ้าจะใช้คนก็ต้องทำให้เขาทำด้วยใจให้ได้ผู้นำแบบนั้นแหละครับจะทำให้ความสำเร็จของสภาพทีมองค์กรหรือแม้แต่ประเทศไปได้ไกลข้อที่4เข้าใจคำว่าการบริหารครับคำว่าการบริหารคือการจัดสมดุลการบริหารในที่นี้คือการจัดสมดุลและก็การดีลิเกตครับการแบ่งงานให้เป็นจากประสบการณ์การก่อร่างบริษัทขึ้นมานะครับผมเพิ่งเข้าใจคำว่าการบริหารลึกซึ้งแบบช่วงก่อนหน้านี้เองการบริหารคือการจัดสมดุลครับการบริหารไม่มีสูตรตายตัวแต่มันจะมีบางช่วงที่ความสมดุลมันผิดสมมุติว่าการบริหารนะครับเป้าหมายสำคัญแต่ผลประกอบการก็สำคัญหากผลประกอบการติดลบไม่ว่าเป้าหมายคุณจะใหญ่ขนาดไหนคุณก็จะไม่มีทรัพยากรไปรันธุรกิจการบริหารมันคือเรื่องของจัดสมดุลครับบางครั้งคุณก็ต้องจ้องวิสัยทัศน์แต่บางครั้งเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นคุณก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองไปมองในผลตอบแทนสักพักหนึ่งพยายามจัดสมดุลอยู่ตลอดเวลาครับแต่นี่แหละครับคือความยากเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้บริหารมักจะเป็นคนที่หาตัวจับได้ยากนั่นเองแต่สิ่งที่สำคัญคือคำว่าบริหารครับคุณจะอยู่บนจุดเป็นผู้นำคนคุณจะทำทุกอย่างเองไม่ได้คุณจะต้องแบ่งงานและก็สื่อสารให้เป็นในตอนนี้นะครับ
ถ้าหากว่าในธุรกิจผมดูอะไรบ้าง ผมดูบัญชี ผมดูการเงิน ผมดูเรื่องของการตลาด ผมดูเรื่องของการโปรดักชันรวมไปถึงเรื่องของฝ่ายบุคคลด้วย แต่ผมแค่ดูครับ ผมมีหน้าที่สอนให้เขาเข้าใจในช่วงแรก และหลังจากนั้นผมจะต้องเชื่อใจให้เขาทำ มันคือการบริหารครับ แต่ถ้าผมบริหารไม่ดี มันจะมาในรูปแบบที่ว่าผมจะเก็บทุกอย่างไว้ทำคนเดียว ผมจะไม่พยายามปล่อยงานให้ทีมงานได้ทำพอผมไม่ปล่อยงานเท่านั้นแหละครับทีมงานก็จะรู้สึกว่าผมไม่ไว้ใจเขา เขาก็จะไม่อยากอยู่ในองค์กรในท้ายที่สุด เพราะเขารู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่ได้พัฒนาความคิด ไม่ได้พัฒนาศักยภาพตัวเองสักเท่าไหร่นะแต่สิ่งที่เป็นหน้าที่หลักๆของผมก็คือคำว่าบริหารคือการบริหารคนเป็นหลักครับ หากผมบริหารคนดี หลังจากนั้นค่อยมามองระบบ หากบริหารคนยังไม่ดี ผมจะไม่เอาระบบมาจับ ซึ่งจะไม่ใช่สูตรที่ตายตัวนะครับ แต่พอคนดีคนเชื่อใจกัน สภาพแวดล้อมคนทำงานสบายใจกัน เขารู้ว่าถ้าเขาทำผิด เขาก็จะยังได้รับโอกาส เขาจะยังได้เรียนรู้ เขาจะไม่ถูกตำหนิ เขาก็จะกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น Entrepreneur Mindset ในแต่ละคนมันก็จะเกิดนั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้มันเหมือนจะง่ายครับ แต่จริงๆผมเก็บชั่วโมงบินสูงมากแล้วก็ผิดพลาดบ่อยมากด้วย จนในตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าการสร้างสภาพแวดล้อม การบริหารให้คนสามารถทำงานด้วยความสบายใจ และอยากดึงศักยภาพของตัวเอง มันจะต้องจัดสมดุล บางช่วงเวลาคนก็เริ่มหมดไฟครับ มีครับ บางทีตัวผมเองก็หมดไฟด้วย แต่เมื่อหมดไฟก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนั้นงานมันอาจจะเยอะเกินไป หรือมันมีความกดดันเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็อาจจะต้องผ่อนปรนมาสักระยะหนึ่ง แต่พอผ่อนปรนเกินไปก็เริ่มสบายมากเกินไป ตัวผมเองก็เริ่มไม่คิดอะไรเยอะแล้วเพราะสบาย ช่วงเวลานั้นก็เริ่มต้องกลับมาจัดสมดุลใหม่ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือการบริหารในฉบับของผมเอง ข้อสุดท้ายครับ สร้างนิสัยของมืออาชีพครับ ผมว่าข้อนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากในหนังสือเล่มนี้ที่ผู้เขียนเขาได้เขียนเอาไว้นะครับคำว่ามืออาชีพในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นงานหรือธุรกิจอะไรก็ตามแต่หากคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเป็นคนที่เหนือค่าเฉลี่ยรวมไปถึงเรื่องความสำเร็จด้วย ผมจะไล่เรียงไปทีละข้อนะครับ 1. การทำงานแบบมืออาชีพคือการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย หากคุณทำอะไรครึ่งๆกลางๆผลงานมันก็จะครึ่งๆกลางๆความสำเร็จมันก็จะครึ่งๆกลางๆด้วย หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จก็ได้ ข้อที่ 2 มืออาชีพจะทำงานของตัวเองจนจบหน้าที่ แม้รู้ว่าผลจะออกมาไม่เป็นดังที่คาดไว้ตั้งแต่แรก มันคือสปิริตครับ คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมว่าที่ผมพูดถึงเรื่องของการตั้งวิสัยทัศน์ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่ผมรู้แค่ว่าผมมีหน้าที่ทำให้ช่วงเวลานี้ทำตามแผนให้ดีที่สุด ส่วนผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร หากทำเต็มที่แล้ว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยครับ ถ้าทำเต็มที่แล้วผลลัพธ์ไม่ออกมาเป็นดังหวัง ก็แค่เปลี่ยนผลลัพธ์ใหม่ ก็แค่ปรับตัวครับ ข้อที่ 3 มืออาชีพจะเห็นความสำคัญของการทำงานเป็นทีม ข้อนี้สำคัญมาก หากคุณผู้ฟังชอบเป็นโลนวูฟนะครับ ลองเรียนรู้เรื่องความเป็นผู้นำดู และคุณจะรู้เลยว่า คุณจะใช้ชีวิตแบบโลนวูฟตลอดไม่ได้ครับ เพราะทุกอย่างมันจะช้าไปหมดเลย ข้อที่ 4 มืออาชีพจะรู้ดีว่าความสำเร็จต้องใช้ความพยายามสูงมาก และต้องแลกมาครับ ด้วยแรงกาย แรงใจ การทำงานหนัก การทำงานหนักเป็นสิ่งสำคัญครับ และทุกท่านเชื่อหรือเปล่าว่า การทำงานหนักไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกลัวเลย เราเกิดมาเพื่อทำงานหนัก หากคุณเกิดมาแล้วไม่ต้องทำงานแล้วได้ทุกอย่างเลย เชื่อเลยครับชีวิตแบบนั้นมันน่ากลัวยิ่งกว่าการตกนรกเสียอีก เพราะการทำงานหนักเนี่ยแหละครับทำให้คุณรู้ว่าเหตุผลที่คุณจะทำงานนั้นคืออะไร คุณทุ่มแรง ทุ่มกาย ทุ่มใจลงไปกับงานนั้น คุณก็ปรารถนาที่จะได้รับความสำเร็จ นั่นแหละครับคือความสุขที่คุณจะได้รับเป็นผลตอบแทนด้วย การทำงานหนักไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกลัว แต่การทำงานหนักโดยไม่รู้เหตุผลต่างหาก นั่นแหละครับคือสิ่งที่จะต้องแก้ไขและค้นหาวิสัยทัศน์ให้เจอ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับจากตำราวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนจากพี่ทัศภาคเลิศเสวตพงศ์นะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งจริงๆที่ได้เรียบเรียงชุดหนังสือการบริหารธุรกิจให้คนไทยได้อ่านกัน
ราะจริงๆในช่วงแรกเริ่มของการตั้งธุรกิจนะครับผมก็อ่านหนังสือทั้ง3เล่มนี้ของพี่ปิ๊กมาก็เลยอยากจะเอามาเรียบเรียงให้คุณผู้ฟังเป็นโอกาสดีจริงๆครับที่เราจะได้สร้าง Entrepreneur Mindset ด้วยกันและในวันนี้ครับเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับหากชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามตำราความรู้ใหม่ๆจากช่องนี้ได้ครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกๆท่านครับสวัสดีครับเซนมาร์เก็ตบริการสั่งของจากญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนสั่งจากไทยเลยครับทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บทั้งการสั่งสินค้าชำระเงินติดตามพัสดุเลือกวิธีส่งได้เองไม่ต้องรอรอบพรีเก็บสินค้าในโกดังฟรี60วันการันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า 1.5 ล้านรายทั่วโลกครับเซนมาร์เก็ตพิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผมรับแต้มสะสม800เยนจากเดิม500เยนเมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับเพราะผมเองก็ใช้ด้วย